มาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นเมนูขนมปังชุบไข่ทอดค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาหั่นขนมปังให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนค่ะน้ำตาลทรายแดง1 ช้อนชาจากนั้น คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำขนมปังมาชุบชุบให้ทั่วๆชุ่มๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ